ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย มันชอบมาแบบไม่บอกล่วงหน้า ชีวิตก็เช่นกัน เหมือนฝนนี่แหละ บางทีมันมาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ถ้าเรารับมือได้ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว ฝนจะตกหนักแค่ไหน ชีวิตก็ต้องไปต่อพกลมใจดีๆไว้นะครับ